สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับกวาง KDS อีกครั้งนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำละครเรื่องสามสาวโคอีแรงทางช่อง3จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแม่เสือสาวต้องมาตกหลุมรักตำรวจหนุ่มโดยที่เขาไม่รู้ว่าเธอคือแม่เสือสาวเรื่องราววุ่นวายจึงเกิดขึ้นละครแนวย้อนยุคโรแมนติกคอมเมดี้กำกับการแสดงโดยคุณคุยทวีวัฒน์วันทาของผู้จัดต่ายณัฐพล ลียวณิชผลงานจากค่ายมอนทาร์ดเอนเตอร์เทนเมนต์ที่ได้นางเอกแม่น้องบองแจ็คกี้เชคลีนมารีเทิร์นคู่ขวัญในตำนานแม็กปวิทมาร่วมปล่อยพลังความสนุกที่มาพร้อมกับสโลแกนสุดแจ่มที่ว่าปราบคนเลวคือหน้าที่หาสามีคือเป้าหมายรวมโดยทัพนักแสดงมากฝีมือครับข้างอาทิมาปางกุลพัฒสรตาวริศเลนเดียปริศยาแก๊ปจักรินตงเหน่งรัตเก้าจตุรงค์มกจกโกติอารัมบอยยงเชิญยิ้มเก่งชาติชายกบทรงสิทธิ์น้ำฝนสวนสุดาแคทรินยาผักไผ่ปรินาสวมสุขภัทรแอรินสิริพรรุ้งราวันณพวงเชิญยิ้มและแอนนาชวนชื่นสามสาวโคยแร้งเป็นเรื่องราวในปีพ.ศ. 2478 ณ หมู่บ้านโคยแร้งหมู่บ้านขนาดใหญ่ที่มีผู้คนอยู่หลายชนชั้นทั้งคนรวยคนจนคนมีอำนาจและทาสปะปนกันอยู่ในหมู่บ้านแก๊งเสือสาวประกอบไปด้วยสมรใส่ใจและสมศรีทั้ง3คนใส่หน้ากากเสือพร้อมชุดดำปกปิดร่างกายแล้วออกปล้นบ้านหลังหนึ่งที่มีชื่อว่าในจันผู้ต้องหาที่รอดพ้นจากคดีข่มขืนหญิงสาวในหมู่บ้านแล้วจ่ายสินบนให้กับตำรวจสมรใช้ค้อนคู่ใจในการทำภารกิจด้วยความแม่นยำและฝีมือการต่อสู้ของสมรทำให้จัดการกับลูกน้องของในจันได้อย่างสบายทางใส่ใจที่มีความสามารถด้านขมังเวทก็สามารถใช้คาถาสะเดาะกลอนประตูจนเข้าบ้านของนายจันได้ไม่ยากส่วนสมศรีใช้สมุนไพรดัดแปลงเป็นควานยาสลบจัดการกับลูกน้องของนายจันทั้ง3เสือสาวจำนายจันก่อนที่จะขู่ให้นายจันสารภาพคดีข่มขืนจนนายจันกลัวเลยรีบเข้ามอบตัวยอมรับสารภาพกับตำรวจภารกิจของ3เสือสาวสำเร็จแต่ด้วยความที่ทั้ง3เสือสาวตั้งตัวเป็นสัตว์เตี้ยเลยทำให้ถูกตำรวจตามล่าแต่ก็ยังไม่มีใครสามารถจับทั้ง3เสือสาวได้หรือแม้แต่กระทั่งเห็นใบหน้าจริงๆของทั้ง3เสือสาวว่าเป็นใครความดีและชื่อเสียงของทั้ง3เสือสาวเลยเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งจังหวัดสมรเป็นหนึ่งในแก๊งเสือสาวที่หน้าตาใสซื่อเธอประกอบอาชีพนางรำในหมู่บ้านและมีความฝันที่จะเป็นนางรำในวังแต่งตัวสวยๆแล้วละทิ้งความเป็นเสือสมรอาศัยอยู่ที่บ้านของครูช้อยครูสอนรำประจำหมู่บ้านแต่ด้วยความเป็นคนโกะกังกระโดกกระเดกทำให้สมรเป็นได้แค่นางรำเบอร์ท้ายๆของหมู่บ้านโดยในบ้านของครูช้อยประกอบไปด้วยนางรำเด็กสาวมากมายโดยจะมีแก๊งขี้ฉา3คนประกอบไปด้วยบัวผันบัวตูมและบัวบานคอยกันแกล้งสมรแต่หารู้ไหมว่าสมรคือแม่เสือสาวมากฝีมือหลายครั้งที่แก๊งขี้ฉาคิดแผนที่จะเล่นงานสมรแต่สมรก็รู้ทันทุกครั้งและสามารถเอาคืนแก๊งขี้ฉาได้อย่างสาสมส่วนใส่ใจมีอาชีพเป็นแม่หมอร่างทรงในหมู่บ้านคอยหากินกับความเชื่อต่างๆของคนในหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นทำนายทายทักปราบผีแก้คุณใส่มนต์ดำต่างๆแถมมีวัตถุมงคลที่ปลุกเสกเสนอขายให้กับชาวบ้านโดยวัตถุมงคลจะเปลี่ยนคอลเลคชันต่างๆในแต่ละเดือนทางด้านสมศรีเปิดร้านขายยาในหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือคนโดยความที่มีความรู้ด้านสมุนไพรเป็นเลิศทำให้สมศรีคอยแนะนำตัวยาต่างๆให้กับชาวบ้านสมศรีเป็นพี่ใหญ่ของแก๊ง3เสือสาวนอกจากจะใช้ความรู้ด้านสมุนไพรเป็นยารักษายังสามารถสร้างสรรค์ดัดแปลงสมุนไพรเป็นอาวุธในการทำภารกิจไม่ว่าจะเป็นระเบิดควันยาสลบและยาทำลายประสาททำให้ศัตรูหลอนได้สมศรีมักจะคอยดุด่าตักเตือนสมรและใส่ใจอยู่เป็นประจำเวลาที่ทั้งสองมาปรึกษาหรือทำอะไรผิดพลาดและก่อนที่จะเป็น3เสือสาวทั้ง3เป็นเด็กกำพร้าที่อยู่กับยายเนียนอดีตมหาเสือสาวที่คอยปล้นคนรวยช่วยเหลือคนจนยายเนียนได้ช่วยทั้ง3ไว้หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กทั้ง3ถูกเสือมืดจอมโจรขมังเวทฆ่าตายเสือมืดถูกยายเนียนหลอกล่อจนพลาดท่าถูกตำรวจจับหลังจากที่เสือมืดเข้าคุกไปยายเนียนเลยวางมือจากการเป็นโจรทันทีและเปลี่ยนมาเป็นคุณยายจำเป็นเพราะมีสมรใส่ใจและสมศรีที่ยายเนียนต้องเลี้ยงดูจนเวลาผ่านไปเด็กสาวทั้ง3คนเติบโตขึ้นเรื่อยๆโดยยายเนียนค่อยสั่งสอนวิชาการต่อสู้เบื้องต้นให้กับเด็กสาวทั้ง3เมื่อเวลาผ่านไปเด็กสาวทั้ง3คนต่างมีสิ่งที่ตัวเองชอบ
สมรรักในการต่อสู้ยายเนียนเลยสอนการต่อสู้เป็นหลักให้กับสมรส่วนใส่ใจที่ชอบเรื่องเครื่องรางของขลังวิชาอาคมยายเนียนเลยสอนวิชาอาคมคาถาต่างๆให้กับใส่ใจส่วนสมศรีรักในเรื่องการทำอาหารและสมุนไพรยายเนียนเลยคอยเอาวิชาความรู้เรื่องสมุนไพรมาสอนให้กับสมศรีวันหนึ่งในหมู่บ้านเริ่มมีชุมเสือกลับมาชุกชุมอีกครั้งและได้เห็นคนในหมู่บ้านถูกรังแกโดยไม่รับความเป็นธรรมยายเนียนและทั้งสามสาวเลยคุยกันว่าจะหาทางช่วยคนในหมู่บ้านที่ถูกรังแกโดยไม่เปิดเผยตัวตนซึ่งยายเนียนจะคอยบัญชาการให้ทั้งสามสาวทำภารกิจช่วยเหลือผู้หญิงที่โดนเอาเปรียบจากผู้ชายคนรวยและผู้มีอำนาจต่างๆที่ใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงจนเมื่อทั้งสามสาวแยกกันไปใช้ชีวิตในแต่ละคนฝันเมื่อไหร่ที่มีภารกิจช่วยเหลือผู้คนยายเนียนก็จะได้ทั้งสามเสือสาวกลับมารวมตัวกันโดยยายเนียนจะใช้ไอโตนกขุนทองจอมกวนและพูดมากบินไปบอกทั้งสามเสือสาวเพื่อรับทราบข้อมูลและออกปฏิบัติการช่วยเหลือชาวบ้านและนอกจากภารกิจจับโจรสามเสือสาวมีภารกิจหัวใจที่ต้องจัดการไม่แพ้กันเมื่อสมศรีแต่งงานครองเรือนกับนายทองและมีลูกสาวแสนซนชื่อว่ามะเดี่ยวส่วนใส่ใจที่กำลังคบหากับไผ่หนุ่มหล่อกล้ามใหญ่ประจำหมู่บ้านความรักของทั้งสมศรีและใส่ใจเต็มไปด้วยความสุขยกเว้นแต่สมรเท่านั้นที่อยากมีผัวเหมือนคนอื่นบ้างพอตั้งแต่เกิดมาเธอไม่เคยมีความรักพอยายเนียนสั่งสมรมาตั้งแต่เด็กว่าชะตาของสมรจะมีผัวได้ก็ต่อเมื่อเลยอายุเบญจเพสไปแล้วเพราะถ้ามีผัวก่อนอาจทำให้สมรอายุสั้นเมื่ออายุครบ25ปีสมรเลยรีบไปหายายเนียนเพื่อทวงถามเรื่องมีผัวยายเนียนบอกว่าจริงๆแล้วสมรมีผัวได้ตั้งนานแล้วแต่ที่บอกเรื่องเบญจเพสเพราะอยากให้สมรตั้งใจฝึกการต่อสู้สมรเซ็งที่โดนยายเนียนหลอกมาเป็น10 ปีแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะยายเนียนก็หวังดีกับสมรยายเนียนแนะนำว่าตอนนี้สมรมีฝีมือการต่อสู้เก่งแล้วจะมีผัวเป็น10 คนก็ได้สมรจึงบอกว่าคนเดียวก็หายได้ก่อนเมื่อสมรเปิดใจแต่ก็ไม่เจอคนที่ถูกใจเลยสักคนจนในที่สุดฟ้าก็เหมือนจะเข้าข้างสมรบ้างแล้วพอได้ส่งผู้ชายรูปหล่อหน้าตาดีเข้ามาในหมู่บ้านชายผู้นั้นคือโชคโดยโชคได้มาร่วมงานทำบุญของผู้ใหญ่บ้านครั้งแรกที่สมรได้เห็นก็ตกหลุมรักโชคแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยความหล่อความเข้มของโชคสะกดเอาสมรถึงกับเสียอาการในงานสมรเป็นนางรำท้ายแถวแต่พยายามเสนอหน้ามาให้โชคเห็นเพื่อเรียกร้องความสนใจสุดท้ายสมรก็ทำงานล่มไม่เป็นท่าจนครูสอนรำต้องมาดูสมรหลังงานจบแต่สมรก็ไม่สนใจและยังคงตั้งหน้าตั้งตาเพื่อที่จะทำความรู้จักกับโชคแต่เมื่อได้รู้จักกับโชคจริงๆสมรก็ต้องช็อกพอโชคมีอาชีพเป็นตำรวจซึ่งตำแหน่งจริงๆก็คือหมวดโชคที่ได้รับคำสั่งจากขุนเอกชัยที่มีตำแหน่งใหญ่ในกรมตำรวจให้ย้ายมาทำหน้าที่ในหมู่บ้านโคยแร้งแถมยังมีหน้าที่คอยปราบปรามชุมเสือต่างๆรวมทั้งแก๊งสามเสือสาวของสมรด้วยพอสมรรู้ว่าหมวดโชคเป็นตำรวจเลยอยากจะลาออกจากการเป็นเสือทันทีพอตนจะได้รักกับหมวดโชคยังเปิดเผยแต่ก็ถูกยายเนียนใส่ใจและสมศรีคอยเตือนสติสมรไว้เห็นแก่ความสุขของส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวแต่ก็ไม่ห้ามที่สมรจะชอบพอกับหมวดโชคสมรเองก็ยังกังวลว่าถ้าหมวดโชครู้ความจริงขึ้นมาว่าตัวเองเป็นเสือคงรับไม่ได้แน่สมศรีด่าสมรว่าก่อนอื่นจีบเขาให้ติดก่อนไหมแล้วค่อยมารู้สึกผิดใส่ใจบ่นสมรว่าชอบมโนคิดไปเองสมรบอกว่ายังไงเธอก็จะจีบหมวดโชคให้ติดให้ได้แต่ยังไงก็ต้องขอความร่วมมือกับสายใจและสมศรีอยู่ดีภารกิจตามจีบหมวดโชคของสมรเริ่มต้นขึ้นสมรทำการแสดงแกล้งทำตัวเองเป็นผู้หญิงอ่อนแอเพื่อให้หมวดโชคคอยดูแลปกป้องแต่อุปสรรคของสมรไม่ได้มีเพียงความลับเรื่องที่ตัวเองเป็นเสือแต่ยังมีแก๊งขี้ฉาในบ้านนางรำที่ชอบหมวดโชคเหมือนกันแต่สมรก็ไม่ยอมง่ายๆใช้แผนอ่อยใส่หมวดโชคจนได้ใกล้ชิดกับหมวดโชคมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายแล้วภารกิจพิชิตหัวใจหมวดโชคของสมรจะสำเร็จหรือไม่รวมถึงความลับเรื่องที่ตัวเองเป็นเสือที่ต้องปกปิดเอาไว้จะโป๊ะแตกหรือเปล่าติดตามชมกันได้ในละครเรื่องสามสาวโคยแร้งทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3ออกอากาศตอนแรกวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมค่ะชอบก็กดถูกใจใช่ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะและสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่องกวาง KDS ได้เลยนะคะและคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไรรอติดตามและชมกันได้เลย